สวัสดีค่ะมื้อนี้ฝนตกพายุเข้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเขาเจ้าญาติพี่น้องแถวนี้เขาเจ้าจับปลาดุกอยู่หนทางหน้าบ้านได้ค่ะน้ำท่วมถนนค่ะช่วงนี้พายุเข้าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะแถวภาคอีสานหลายจังหวัดค่ะจ้าตากฝนทำไมล่ะลูกรักมามีใส่เสื้อให้ก็ไปตากฝนเปียกถอดทิ่มแล้วลูกเอ๋ย ผู้ใดมาเก็บบักขามกองอ้อยเหยาะอ้อยน้ำท่วมค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ